จะมาแชร์แบบเทคนิคการเริ่มอ่านหนังสือภาษาอังกฤษของก้าวพอทวิสแบบงงแบบคาดไม่ถึงคือแบบมันวางไม่ลงเลยทุกคนร้องไห้ก็เลยอ่านไม่จบแต่ว่ามันดีมากๆเลยนะฮัลโหลทุกคนวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่แบบห่างหายกันไปนานมากๆอาจจะคิดถึงหน้าคิดถึงตาแล้วก็วันนี้มาในลุคที่แบบหน้าเป๊ะนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเสร็จจากงานนะคะแล้วก็นึกถึงเรื่องที่แบบอยากจะแชร์กับทุกคนก็วันนี้จะมาแชร์แบบเทคนิคการเริ่มอ่านหนังสือภาษาอังกฤษของก้าวตอนแรกๆเลยเหมือนมาลองฝึกภาษาอังกฤษด้วยกันนะคะเพื่อเป็นการแบบพัฒนาตัวเองเพราะว่าต้องเล่าก่อนว่าพื้นฐานก็เป็นคนที่ชอบเห็นเวอร์ชั่นที่ดีของตัวเองแล้วก็ชอบเห็นตัวเองพัฒนาไปในทางที่ดีอยากจะฝึกภาษามากขึ้นเรียนแบบ English โปรแกรมตั้งแต่เด็กอยู่แล้วแต่ว่าพอภาษามันไม่ได้ใช้บ่อยๆไม่ได้ใช้ทุกวันอย่างเงี้ยมันก็จะลืมคำศัพท์พูดกับคนต่างชาติอะไรเงี้ยเราก็จะค่อนข้างที่แบบแบงค์แล้วก็คิดคำไม่ออกการ reading การอ่านหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยช่วยให้คลังคำศัพท์เราเยอะมากขึ้นโอเคเดี๋ยวเริ่มกันเลยนะคะก็เล่าอย่างที่ประสบการณ์เลยว่าเราเป็นคนที่อยากจะเห็นตัวเองพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยใช่ไหมเริ่มแรกอะรู้สึกว่าคลังคำศัพท์ของตัวเองอะไม่เยอะเลยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยลองหาหนังสือภาษาอังกฤษอ่านแล้วก็มานั่งคิดก่อนอันดับแรกว่าเราชอบอ่านหนังสือแนวไหนสืบสวนสอบสวนพวกแบบคดีฆาตกรรมเรื่องผีหรืออะไรอย่างเงี้ยจะชอบอ่านอะไรแบบนี้มากๆแล้วก็พอเราเลือกแนวที่ชอบเสร็จเราไปดูรีวิวตามที่ต่างๆก็ไปเจอหนังสือเล่มนึงเริ่มจากไปที่คีโนะก็เลยไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาทุกคนอันนี้ก็คือเป็นแบบถ้าใครหลายๆคนตามก้าวอยู่นะก็จะรู้ว่าก้าวอ่าน Variety นะคะอันนี้แบบรีวิวอยู่ในไฮไลท์ใน Instagram ด้วยเนาะก็ดูรีวิวมาค่อนข้างประมาณนึงก็เลยแบบไม่ได้อ่านปกหลังปกติหนังสืออะจะมีปกหลังใช่ปะแล้วก็เขียนแบบพล็อตเรื่องย่ออะไรอย่างเงี้ยก็ลองอ่านดูก่อนว่าเราเข้าใจกับสิ่งที่เขาพยายามอธิบายไหมแล้วก็ดูว่าแบบให้คำศัพท์มันโอเคเราน่าจะไปรอดโอเคพอเดาได้ก็ลองไปต่อแล้วก็เฮ้ยมันดูน่าสนใจไหมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือไม่มีคำบรรยายด้านหลังซื้อมาก็คือเป็นปกอันนี้เลยตอนแรกๆอ่านมันก็งงๆทุกคนเพราะว่าแต่ละคำศัพท์เราไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรเลยแล้วก็มีศัพท์ที่ค่อนข้างที่จะแบบยากแต่ว่าเราโชคดีที่แบบเราเจอตัวหนังสือที่ใหญ่มากก็อ่านง่ายไม่ต้องแบบเพ่งแล้วก็ไม่ต้องแบบใช้ความพยายามในการแหกหนังสือบางเล่มมันจะแบบใช้แบบแรงในการแหกนิดนึงคำไหนที่เราอ่านไม่ออกไม่จำเป็นต้องแปลถูกคำแล้วก็สคริปต์บางคำไปได้เลยแล้วก็อาจจะไฮไลท์ไว้นิดนึงนะทุกคนว่าแบบคำนี้เราไม่รู้เป็นคำศัพท์ใหม่ไฮไลท์ในบทนั้นข้ามตอนแรกๆก็แบบแอบงงนิดนึงอะไรก็พยายามจะแปลคือจริงๆทุกคนไม่ต้องไปรัชตัวเองเลยว่าแบบเฮ้ยท้ออ่านไม่ออกเลยอะไรเงี้ยเราเอาแพชชั่นตัวเองนำก่อนว่าแบบลองอ่านไปก่อนสักบทหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็ลองอ่านไปเรื่อยๆพอเราไฮไลท์เสร็จใช่ปะเรากลับมาแปล dictionary ที่เป็นของ Cambridge นะคะซึ่งจะเป็นแบบอิงแปลอิงแล้วมันก็จะมีซีโนนิมให้แปลเป็นซีโนนิมนั้นได้เพื่อให้เราจำได้แต่บางคนเขาอธิบายเป็นภาษาอังกฤษแล้วใน Cambridge ก็ยังไม่เข้าใจอันนี้เป็นบ่อยมากก็แบบนึกคำภาษาไทยไม่ออกว่าคำเนี้ยมันเป็นคำภาษาไทยว่าอะไรต้องกลับไปแปลเป็นอิงเป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าเราชอบหนังสือแนวอ่านแบบแนวนั้นเราก็จะเจอแต่คลังคำศัพท์เหมือนเดิมทุกคนอย่างเช่นก้าวชอบแบบอ่านเกี่ยวกับพวก psychological อะไรอย่างเงี้ย thriller อะไรอย่างเงี้ยก้าวก็จะแบบอ่านแนวนั้นซ้ำๆจนเราจำได้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราเคยแปลแล้วอันเนี้ยเราเคยอ่านแล้วอันเนี้ยเราเคยเขียนแล้วทำไมยังจำไม่ได้ก็จะรู้สึกหงุดหงิดตัวเองนิดนึงว่าแบบทำไมเราจำไม่ได้เหมือนเราเจอคำศัพท์นั้นบ่อยๆเราก็จะรู้สึกว่าโอเคฉันเริ่มรู้แล้ว anyway ทุกคนเราก็ต้องแบบฝึกฝนแล้วเราก็ต้องใช้แบบอ่านบ่อยๆทำบ่อยๆทำย้ำๆซ้ำๆมันเหมือนการทวนการอ่านหนังสือแต่ว่าถ้าเราอยากจะได้คำศัพท์ใหม่ๆเราก็จะต้องไปอ่านอะไรใหม่ๆเล่มนี้ก็อ่านไปแบบเหมือนประมาณ 1-2 บทแล้วรู้สึกว่าสับยากมากเลยเพราะเราไม่คุ้นชินทุกคนคือแค่เราไม่คุ้นชินมันไม่ได้แปลว่ายากขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นลองอ่านไปก่อนแล้วก็ลองทำความเข้าใจจริงๆแล้วคำศัพท์มันไม่ได้ยากมากมายขนาดนั้นแต่ว่าเราต้องอาศัยแบบการแบบเหมือน common sense ในการแปลนิดนึงเราอาจจะไม่ต้องแปลแบบไทยแบบเป๊ะทุกประโยคแต่ว่าโอเคเราเข้าใจได้แล้วก็เข้าใจเป็นภาษาอังกฤษได้อะไรเงี้ยอยากจะเสริมนิดนึงว่าสำหรับคนที่อยากจะอ่านนิยายที่แบบดังๆมากอย่างโฟร์ธวิงอะไรอย่างเงี้ยก็คือมันเป็นคำศัพท์แนวที่ค่อนข้างยากมากเลยนะ
สำหรับก้าวเพราะว่ามันเป็นแนวแฟนตาซีแล้วมันมีข้อมูลหรือคลังคำศัพท์ที่ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วก็เป็นคลังคำศัพท์ที่เราไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วบางทีมันอาจจะแบบคำศัพท์ในโลกของแฟนตาซีใครที่แบบชอบเล่นเกมอยู่แล้วอ่ะอาจจะคุ้นเคยกับคลังคำศัพท์พวกนี้แต่สำหรับก้าวอ่ะคือก้าวไม่ได้เล่นเกมแบบแนวแฟนตาซีก้าวก็อาจจะไม่ได้คุ้นเคยกับคลังคำศัพท์แบบมันค่อนข้างยากสำหรับก้าวนึกออกป่ะเวลาอ่านแล้วมันท้ออ่ะคือจริงๆเรื่องนี้มันก็ไม่ได้ง่ายแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ก้าวแบบอยากอ่านแล้วก็มีแพชชั่นในการอ่านให้มันจบซึ่งแบบพอแบบบทท้ายๆอ่ะคือวางไม่ลงอยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยใครหลายคนมากๆแบบแฟนๆถามเข้ามาเยอะมากว่าแบบหนังสือเล่มไหนที่แบบพี่ก้าวแบบชอบมากๆอะไรอย่างเงี้ยก็จะแนะนำเล่มนี้เล่มแรกถ้าใครแบบเป็นแฟนคลับนะคะของคูลินโฮเวอร์เขาเป็นนักเขียนที่เขียนเรื่อง It Ends With Us นะคะที่เป็นเบคไลฟ์ลี่เขาไปแสดงเนี่ยแหละใครที่แบบเป็นสายแบบพล็อตทวิสต์เหมือนกันแล้วก็แบบอะไรเกิดอะไรขึ้นอ่ะแล้วมันทำไมอ่ะแล้วจะเป็นยังไงต่อก็แนะนำเรื่องนี้อันดับ2ของก้าวก็เป็นเรื่องนี้ The Silent Patient นะคะก็ลองอ่านก่อนว่ามันเข้าใจไหมซึ่งจริงๆแล้วคำศัพท์ไม่ยากมากแต่ก็มีคำศัพท์แบบเทพเจ้ากรีกอะไรประมาณนี้ด้วยก็อาจจะต้องอาศัยความรู้นิดนึงแต่ก็ไม่ต้องมากมายอะไรอย่างเงี้ยพอทวิสต์แบบงงแบบคาดไม่ถึงไม่รู้ว่าทำไมถึงทวิสต์แบบนี้แล้วก็อันดับที่3จริงๆอันนี้อ่านไม่จบมาทุกคนแต่มันดีมากเลยคือแบบเล่มนี้ก็คือไม่ได้เป็นแนว psychological นะคะเป็นแนวแบบชีวิตให้ความอบอุ่นใจให้แนวคิดในเรื่องการใช้ชีวิตได้ดีมากๆเราไม่อยากร้องไห้ก็เลยอ่านไม่จบจริงๆแต่ว่ามันดีมากๆเลยนะแล้วก็จะบอกว่า Variety ที่ชอบมากเขาตอนนี้เขาซื้อไปทำเป็นหนังแล้วก็ถ่ายทำจบแล้วก็ตอนนี้กำลังอยากจะดูมากๆไม่รู้ว่าเข้าลงเมื่อไหร่ก็รอติดตามนะคะประมาณนี้ค่ะคลิปนี้ก็ถ้าใครแบบรีเลทเหมือนกันก็กดไลค์นะคะกดแชร์ให้ก้าวด้วยนะคะแล้วก็ถ้าใครมีหนังสือแนวนี้เกี่ยวกับพวก plot twist ให้ก้าวอ่านแล้วก็แนะนำได้อะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างให้ด้วยนะคะจะพยายามไปตามอ่านแล้วก็อ่านให้จบจริงๆก็มีคิวหนังสือรอต่ออีกเพียบเลยแล้วก็ยังไม่ได้อ่านแล้วก็มีแฟนคลับแบบส่งหนังสือมาเยอะมากขอบคุณมากๆนะคะตอนนี้อ่านไม่ทันแล้วไม่ต้องซื้อมาเยอะนะทุกคนขอบคุณมากๆแค่แนะนำพอนะคะว่าเล่มไหนดีไม่ดีแล้วก็รีวิวให้ด้วยค่ะบ๊ายบายนะคะเจอกันคลิปหน้า